ไล่ไปเลยวันที่9/11กีฬาสีวันที่เปิดเพื่อเด็กไม่ได้เปิดวันที่แต่ว่าผมที่เลี้ยงไล่วันที่หน่อยนานรถเดินทางบริหารส่วนตำบลกุดตุ้มครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรับความเดือดร้อนจากฤดูหน้าฝนทำให้ถนนหนทางเสียหายโดยเฉพาะเกี่ยวกับโรงเรียนกุดตุ้มวิทยาครับเด็กนักเรียนสัญจรไปมาลำบากมากครับพอดีทางผู้บริหารจากองค์การบริหารส่วนตำบลกุดตุ้มก็ได้นำงบประมาณลงหินลูกรังมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ